อุณหภูมิที่แบบลดต่ำลงเรื่อยๆแล้วก็มาอยู่ที่คงที่ความหนาวข้างนอกไม่ต้องพูดถึงจะมีแสงแดดบ้างในบางครั้งบางคราวแต่ความหนาวก็ยังถาวรและก็คงทนมาพูดถึงสุดหล่อของเราในเมื่ออากาศข้างนอกมันหนาวเย็นเวลาเขาทำธุรกิจส่วนตัวปกติเขาจะออกไปข้างนอกถ้าเป็นซัมเมอร์เนาะหน้าร้อนแต่หน้าหนาวเขาต้องอาศัยห้องน้ำภายในบ้านมาดูกันว่าแต่ละวันในวันที่มีอุณหภูมิที่มันหนาวมากๆในช่วงที่หนาวจัดๆออสตินแมวส้มสุดหล่อของเราเขาทำธุรกิจส่วนตัวภารกิจส่วนตัวเขาวันละกี่รอบกี่ครั้งไปดูกัน Mm-hmm.